เสร็จไปหนึ่งครับนี่ครับตัวงามอยู่ครับก็ได้อยู่ต่อคู่เก้านี่ครับครับผมต่อคู่นี้ครับใส่ได้เลยทีเดียวครับผมเรียบร้อยไปตัวหนึ่งครับพี่น้องเสร็จไปหนึ่งครับขอซื้อโดดเขาบ้าครับตัวเท่าๆเนี่ยนะครับว่าใหญ่ปานใดครับนี่นะครับต่อคู่ไม้ครับเรียบร้อยไปอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องนี่แหละครับผลงานเห็นบ่ครับโอ้ติดนี่ครับเบิ่งอย่างนี้จะหน่อยครับกล่องติดกับปืนนะครับเบิ่งอย่างนี้หน่อยนี่ครับตัวงามอยู่ครับก็ได้อยู่นี่ก็ตัวแรกน้อยนึงครับต่อคู่เก้านี่ครับครับผมต่อคู่นี้ครับใส่ได้เลยทีเดียวครับผมยังเบาๆนิ่มๆครับตัวที่สองแล้วครับเดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับนะสรุปได้2 ตัวครับพี่น้อง2 ตัวน้อยๆครับเท่าๆเนี่ยครับตัวนี้หน่อยครับ
ผลงานของตอกนี่แหละครับคู่นี้ครับนี่ครับตอกคู่เดิมนี่นะครับถือว่าพ่อได้ขัวครับพี่น้องจังใดก็ไว้ติดตามคลิปต่อไปก็แล้วกันครับพี่น้องครับสำหรับช่วงนี้ขอบคุณหลายครับผม